จะทอดชงกับเชื้อในกระโตเป็นงัวเป็นควายก็เชียหลายหลังบ่วงก็ไปบ่ทันก็ตายเป็นกลุ่มเป็น6-7 ตัวผู้มันไปบ่ทันเด้จ้ะตายกองเดียวว่าก็มีควายงัวตัวนึงข่อยหมูตัวนึงไก่13ตัวไก่มูเลยหมดแต่ทอดยังงัวควายมันปบขึ้นนี่คุณปบคุณภูนี่แหละท่วมจนบ้านนี่ก็หมดแล้วทางน่ะท่วมนักแต่เกิดมากเห็นทีเดียวนี้ข้าพเจ้าชื่อเพชรสมรบัวพันธวงศ์เป็นเจ้าของโรงสีข้าววานิดาและข้าพเจ้าโรงสีของข้าพเจ้าเป็นโรงสีหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการแอมริฟในจำนวน21โรงสีทั่วประเทศเนาะคือในปีผ่านมานี่ถือว่าบ้านเฮานี่เข้ามันอึดเนาะพวกเฮาพบภัยพิบัติภัยแห้งแล้งเนาะบางครอบครัวนี่ผลิตข้าวบ่กุ้มกินในช่วงเดือน9เดือน10ของปีก่ายนี่พวกเขาได้ทางโรงสีเขาได้เอาเข้าประมาณ4ต้นลงให้ประชาชนจีดก่อนหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเขาจังเก็บคืนนำเขาตามความเหมาะสมเจ้าสบายดี การเข้าร่วมโครงการก็มีความสำคัญหลายเจ้าสำหรับข้าพเจ้าเองก็เพราะว่า1มากก็มีการปรับปรุงคุณภาพข้าวให้ดีขึ้นได้ไปช่วยชาวนาที่ว่าเพิ่นยังบ่ฮู้1มาเรื่องทำการผลิตก็ได้ช่วยเพิ่น1มาปรับปรุงแนวพันธุ์แล้วก็ให้ข้าวมีคุณภาพดีแล้วก็ได้ราคาดีผ่านมาก็คือว่ายากหลายเพราะว่าก่อนสิเข้าหาเพิ่นแต่ละบ้านได้ลงลึกลงเอาตัวจริงมาคู่มือเนี่ยความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเพิ่นก็เข้าใจแน่เฮ็ดเวียกก็ง่ายขึ้นบางบ้านเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดมันสิได้ข้าวหลายขึ้นเพิ่นเฮ็ดผ่านมาแล้วเฮ็ดแบบปฐมประธานบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดข้าวงามแล้วเฮาสิได้ราคาดีแต่ว่าเพิ่นฮู้แล้วแต่ว่าบ่อนใดที่ว่าบ้านที่ยังบ่ได้ลงก็สิขยายกลุ่มลงตื่มให้ทั่วถึงเจ้า ข้าพเจ้าท่านภาสิทธิ์เวชเวียงไซนายบ้านนาวังทงและก็ทั้งเป็นตัวแทนชาวนาของบ้านนาวังทงในระยะผ่านมาผลผลิตบ้านเฮานี่ก็ถือว่าดีขึ้นภายหลังที่พวกเฮานี่ได้ผ่านการฝึกอบรม
จากทางโครงการจากทางแขนงการกสิกรรมก็ถือว่าได้ใช้สูตรเทคนิคของภาควิชาการในการเฮ็ดนานี่การผลิตของเฮานี่ก็มีท่าดีขึ้น ตัวนี้ถือว่านอกจากว่าทางวงศรีได้นำตัวแทนพวกเฮานี่ไปฝึกอบรมอยู่ขันแขวงขันเมืองนอกนี้แล้วเฮาก็ยังได้ไปฝึกอบรมให้บ้านอื่นตื่มอีก ข้าพเจ้าซื้อท่องใบมณีโคตรเป็นประธานกลุ่มผลิตเม็ดพันธุ์บ้านนาวังถงเมืองหนองบกแขวงขมวนที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมการปลูกเทพันธุ์มาแล้ว1 ฤดูกาลเกี่ยวกับห้องสื่อนี่ก็ได้มีการสนับสนุนเกี่ยวกับทางกลุ่มผลิตเม็ดพันธุ์นี่ก็มีด้านการซื้อเม็ดพันธุ์จากกลุ่มของเขาแล้วก็มาขยายให้สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตอยู่ในเขตกลุ่มบ้านที่ว่าได้จัดตั้งเป็นกลุ่มผลิตเป็นสินค้าจากนั้นก็มีการสนองปุ๋ยให้จำนวนหนึ่งในปัจจุบันในเรื่องต้นหนาเนาะการผลิตเนาะก็คิดว่าในต้นหนานี่อาจจะมีท่วงท่าดีและมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนการผลิตธรรมชาตินี่ก็คือการผลิตกระจายกระจายเนาะการรูปแบบมันกระจายกระจายให้แล้วแต่ว่าคิดว่าต้นหนานี่อาจจะเป็นการผลิตแบบเป็นกลุ่มก็จะมีถ่าแห้งขยายตัว ยังอยากเฮ็ดแบบเก่าหมายความว่าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเคยใส่10 สอบก็อยากใส่10 สอบอยู่หั่นส่วนหลายแล้วแม่นเขาเจ้าปลูกข้าวหั่นปลูกข้าวเอาแต่ตามมีตามเกิด การปลูกข้าวเป็นสินค้า1แล้วแนวพันธุ์ข้าวมันต้องดี2มาวิธีปลูกข้าวก็ต้องให้มันถูกตามสูตรถือว่าได้มีการคิดไล่คักแน่และได้เฮ็ดตามหลักวิชาการชาวนาเฮานี่บ่ได้ไล่ต้นทุนคิดว่ายามใดก็ว่าลุบบ่ลุบแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ไล่ต้นทุนว่าตัวเองผลิตข้าวเฮกตาร์นึงสิเสียใช้เงินหลายปานใดใช้แรงงานหลายปานใดแต่ว่าเฮามาขายปัจจุบันนี่แบบใดอันนี้นี่เขาเจ้าบ่เข้าใจนางเมตตาจันทศรสิรินนะนางเฮาต้องได้เสียค่าปุ๋ยค่าน้ำได้นะแซงมันบ่คือน้ำปีนบ่เฮาก็ต้องได้ขายออกไปส่งทุนที่เฮาได้เอาปุ๋ยเอาอันนั้นมาเด้ทางไอเพชรสมรกับเมียเพิ่นก็ลงมาส่งเสริมอยู่เรื่อยๆเนาะเพิ่นก็มาแนะนำถูกวิธีทางหั่นแหละให้เฮาหั่นเฮาก็เปลี่ยนแปลงแบบว่าปรับปรุงเพื่อว่าเห็ดนี่ก็ขยายเนื้อที่ก็ร้ายขึ้นและก็ใส่ปุ๋ยยังเฮากับแบบลงขึ้นใส่ลายก็เก่าเพราะว่าเฮาก็มีบ่อนสิขายเด้เฮาก็คิดว่าสมมุติว่าเห็ดไปหลายแล้วเฮาก็มีบ่อนหับซื้อแล้วเฮาก็สิบ่ได้แบบถิ่มไปซื่อๆเด้เนาะมีผู้มาหับซื้อเฮาก็เสื่อมมั่นแล้วเฮาก็อยากขยายเนื้อที่ออกไปอีกมันบ่อยากเห็ดลายกว่าเก่าเพิ่นซื้อหั่นเพิ่นค้ำประกันว่าราคาเดิมนี่24,000ต่อ11,000นะต่อ24,000กีบ11,000นะบ้านนี่หันถ้าว่ามีแม่ค้าทางอื่นมาซื้อราคาที่สูงกว่านี่เพิ่นก็สิขึ้นให้ตามแม่ค้าหั่นเพิ่นสิขึ้นตามราคาท้องตลาด เอาข้าพเจ้าเองทางพยงธรรมวงศาเป็นชาวบ้านตานเทิงเมืองหนองบกแขวงขมวนสมาชิกชาวนาก็ดีใจทุกคนเลยที่ว่ามีแนวฟันดีๆแล้วก็มีผู้แนะนำในการผลิตข้าวเป็นสินค้านี้แต่เก่าก็บ่มีแต่ทุกทีมาซื้อข้าวจะซื้อ
มีแต่มาซื้อเขาแล้วก็ไปเลยบ่ได้มาอันแนะนำในการเฮ็ดแล้วก็บ่มีทุนทอนมาเฮ็ดนะอันระหว่างโรงสีกับแม่ค้าที่มานั่นคือว่าเฮาเชื่อโรงสีเฮาเองเพราะว่าโรงสีถ้าเฮามีพวกมีสิ่งมาตรฐานในเด้ซะมาทิ้งแล้วก็ราคาหับซื้อด้วยอันถูกตรงกับมัน แขวงขมวนปะเฮาก็เองสายตาแห้งของแขวงปะเฮาได้ซุมใส่เรื่องโครงการพัฒนากสิกรรมคือในนี้จะตั้งเป็นกลุ่มหงสีเฮ็ดให้กลุ่มหงสีนี่ถือว่าติดพันกับชาวนาในมมอีกบ่พอเท่าไหร่วันนี่พวกเราจะได้เงินของรัฐบาลมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องสร้างคลังแฮของรัฐบาลนี่เพิ่นจะให้แขวงขมวนนี่เป็นแขวงที่2นอกจากนครหลวงเพิ่นให้ทดลองใช้ก่อน20ตื้อเพื่อห้องรับให้กับการเก็บซื้อเข้านาแซงนี้เนาะท่านคิดว่าถ้าบ่เพียงพอก็เอาตื้ออีกในระยะต่อหน้านี่เอิ้นว่าพลเมืองของเฮานี่สิเพิ่มขึ้นขั้นเพิ่มขึ้นแล้วนี่คิดว่าความต้องการของสินค้าเสบียงอาหารนี่แน่นอนต้องมีอุปสรรคและในระยะเดียวกันนั้นเอิ้นว่าเนื้อที่การผลิตของเฮานี่ถูกจำกัดก็รู้สึกดีใจภูมิใจหลายที่ว่าได้ไปร่วมเพิ่นช่วยเหลือที่ว่าเพิ่นประสบภัยอันน้ำท่วมเจ้าต้องมีการสืบต่อเพราะว่าข้าพเจ้าเองก็ได้ตั้งกลุ่มแล้วกลุ่มพงสีเข้าเพราะว่าได้ขยายตื่มเพราะว่าให้ลงทั่วถึงกับชาวนา หลังจากที่เฮาเข้าโครงการแอมลิฟแล้วกับพวกเฮาได้ลงส่งเสริมจะตั้งกลุ่มชาวนาถือว่ากับภาครัฐคือแผนกกสิกรรมหรือแผนกการค้าพวกเขาก็ได้พัวพันกันตลอดทุกคนนี่ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ดีได้น้อยหนึงเนี่ยควรจะช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ถึกภัยธรรมชาติพวกหานเนาะ สบายดีวันเสาร์ ผู้ค้าชื่อป้าชีไว้อยู่บ้านชอกเขตชอกเมืองบัวละพาแล้วเนาะน้ำท่วมวางปีนี้ละ2010นี่แหละน้ำท่วมเวลากลางคืนน้ำท่วมปีนี้ละทำบิดมันละแรงวันตกกาตกอันนั้นแรงตกกาแล้วก็น้ำวันนั้นพ้นกับบุมีแล้วบาดนี่บุมีแล้วก็ได้ฮดนำพ้นกระตกมาแล้วบาดนี้ตกมาแล้วท่วมบุมีทีบเลยเขานั่นก็เลยเป็นไปทำไมตายหมดจนเน่าเหม็นขับหมดแล้วอันนั้นนาผู้เขาไทยหน้าบึงนาน้องก็แห้งเต็กแล้วไก่การมันนั่นก็ตายแล้วมันท่วมกลางคืนพอเอาทันได้เนาะวันนี้คือเขาชวนมันแม่ให้แม่หน้าเฮาละ
ก็เกี่ยวได้แล้วก็เอาขึ้นเทียงมันก็ไล่น้ำไปแนวเฮาก็นอนเนาะกลางคืนเว้าบ้านนี้โตมันยังบ่ไหลไปมันก็ออกหนอออกเจ้าหมดละฮะไปก็ขึ้นไปคอในเฮือนเขานี่ละน้ำท่วมเขาว่าแบบนี้ละแต่เก่าก็บ่ได้มาคอเนาะคันว่าน้ำบ่ท่วมนั่นก็กุ้มกินในเฮือนนี่ก็เว้าชัดชื่นนะก็กุ้มกินอีหลี ท่วมจนบ้านนี่ก็หมดแล้วทางน่ะท่วมนักแต่เกิดมากเห็นทีเดียวนี่แล้วก็น้ำแห้งลงไปแล้วก็ผลเสียหายกับว่ามีอันใดว่าขอโทษว่านับแต่พักเนาะตู้แย่เป็นเผือกมันอันยางผู้ชังว่าจะขอกจะขายบ่มีอันใดเฉดเรือบ่มีพี่ชังเลยนี่นะเป็นงัวเป็นควายก็เสียหลายหลังบ่องก็ไปบ่ทันก็ตายเป็นกลุ่มเป็น6-7 ตัวผู้มันไปบ่ทันเด้จ้ะตายกองเดียวว่าก็มีไปหาเงินหาคำรับจ้างรับบ่ายตามบ้านนอกบ้านนาได้แล้วก็ไปซื้อไปขอเพื่อนแล้วบ้านนอกบ้านนาบ้านเพื่อนที่บุท่วมก็มีปลูกชะลีนั่นกุ้มอึดมันบุกุ้มจะเป็นไปขุดมันแบบนั้นแหละข้อเองเห็นเขาเป็นนั่นข้อก็ขุดมันจิตายเลย ปลูกให้ชวนเฉลี่แซงก็ได้กินเลิกจากมัดชวนเฉลี่แซงก็ขุดเผือกขุดมันกินละก็บุมีกินโทษเจ้าเสียมานี่แหละสิได้กินเขาไปทางใดก็เฮ้ยมีแต่ผู้ส้มผู้เซลมีเหตุตันทางยังมีร่างตันนาแล้วหลุดเลยโลให้ไปได้ดังเสมอเลย หานก็มีหน้ามีตามีอำนาจยิ่งเต็มแขนมีเงินเต็มไทยแล้วบาดนี้เนาะได้กินอิ่มแล้วก็โย่ยเนี่ยก็อยากแพ้แล้วบาดนี้ไหนจะทอดชงกับเชื้อในกระโตส่วนลายแหละข้อกินน้ำไทยเข้ากับไทยต้องมาคุณมันบ้านละโบยบ้านนั้นแหละเขาบ่ได้มีนำมาได้ท่วมเขาบ่อยู่ต้องมาเขาบ่ได้ท่วมไปคอน้ำเขาผู้ก็ให้เงินผู้ก็ให้เขาเอาน้ำอายน้องคอน้ำอายน้ำน้องผู้ก็ยังครูเฮ็ดให้ผู้เลยเขาใช้เขาดองกลางเขาดอบตะบิดนั่นแหละมดแล้วเขาดอกลางหันแหละคอเฮือนก็ยังเฮือนแหละช่องยังเลยเลี้ยงตามอายน้องหันเลี้ยงผู้เลยเป่าอะไรแล้วชุดท้ายไปฮอดเขามนฮอดเดือน11เลยได้เกี่ยวเขามนนั่นแหละกินเดี๋ยวนี้แหละหมดแล้วขอบใจก็จะทุอยากโยนคันว่าเว้าความลาวเทิงเฮาสิอยากนบอยากคาบไว้จะทุให้เป็นอัญญาเจ้านายให้คำคูณแล้วเป็นผักเป็นรัดบังพ่อแม่ประชาชนชุดคิดชุดสมาตรีแล้วข้าวที่เขาปลูกนี้เนาะที่ได้ว่าส่งไปสวยประชาชนเมืองบัวลำพานี่ครับพระเจ้าก็มีความภาคภูมิใจและพอใจที่ว่าเฮานี่เป็นผู้ผลิตเขาแต่ว่าประชาชนเขตหนึ่งหากแต่ว่าถูกผลกระทบอึดอยากแต่เฮาก็มีเข้าไปสวยเฮาก็มีความภาคภูมิใจในนามประชาชนลาวเหมือนกัน